โลกภายนอกนี่นะจ๊ะมันมืดกว่าโลกภายในความสว่างภายนอกว่าดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงสว่างที่สุดแล้วถ้าเทียบกับความสว่างภายในดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงเหมือนตะเกียงดวงน้อยๆนี่เนาะโลกภายนอกคือโลกมายาแต่โลกภายในคือโลกแห่งความเป็นจริงโลกภายนอกคือโลกมายาที่เหมือนคนไม่รู้อะไรเลยคล้ายๆกับคนนอนหลับน่ะนอนหลับก็เหมือนคนตายแล้วน่ะแม้มีชีวิตอยู่ไม่ค่อยจะรู้อะไรหลับแล้วก็ฝันไปเป็นตูเป็นตะมั่งเป็นเรื่องเป็นราวมั่งจริงมั่งจริง7 เท็จล้านเลยนี่เนาะหรือไม่จริงมั่งอะไรต่างๆอย่างนี้ไอ้โลกภายนอกมันจะเป็นอย่างนี้เป็นโลกของคนที่ยังหลับอยู่แต่โลกภายในเป็นโลกแห่งความเป็นจริงสว่างกว่าโลกภายนอกแล้วก็เป็นโลกแห่งความสุขสดชื่นเหมือนคนที่ตื่นแล้วเห็นไหมจ๊ะตอนเราหลับกับตอนเราตื่นเนี่ยเราตื่นแล้วก็จะรู้เห็นอะไรไปตามความจริงจะทำให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันแล้วก็ดับทุกข์ได้นี่โลกภายในกับโลกภายนอกเราต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ให้ดีทีเดียวเลยจ้ะนี่เราจะรู้ว่าสิ่งที่ครูผู้ใหญ่พูดนี้เป็นเช่นนี้หรือเปล่าต้องลงมือปฏิบัติอย่างนี้จ้ะกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะลูกเชื่อกันวิทย์สุวิมลเรืองกิจจิตนาอายุ28ชื่อเธอเนี่ยนะยังกับดาวค้างฟ้าเลยที่สว่างตลอดเวลาเนี่ยโอ้เธอต้องเป็นไฮโซทีเดียวชื่อสุวิมลงี้เรืองกิจจิตนาอย่างนี้นะอายุ28 ปีแล้วเธอเป็นตัวแทนไฮโซเลยเพราะเธออยู่ที่สูงจ้ะตัวแทนอุบัติแก้วนอนจากศูนย์อบรมโรงเรียนบ้านแม่ต่อมสาขาวัดบ้านขุนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เจ้าค่ะลูกเป็นไฮโซเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงโปเป็นชาวอำเภออมก๋อยอยู่ที่สูงจิตใจก็สูงส่งทีเดียวอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแม่ต่อมซึ่งมีคนอยู่มากกว่า 1,000 หลังคาเรือนประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงแต่ก่อนนับถือพระพุทธศาสนา 100% แต่ตอนนี้เหลือแค่500 กว่าหลังคาเรือนเท่านั้นเอากลับมาใหม่นะลูกนะเพราะเขานับถือไปงั้นเองแหละลึกๆของเขาก็คือชาวพุทธนี่นะจ๊ะเราก็ต้องไปเอาสิ่งที่บดบังออกนี่เนาะเอากลับมาใหม่ลูกเอากลับมาใหม่เราเคย 100% ตอนนี้ก็ต้อง 100% นี่เนาะและก่อนที่ชาวบ้านจะหาไปนับถืออย่างอื่นจนหมดเพราะความไม่เข้าใจเนื่องจากมีคนไปบอกให้ไม่เข้าใจหรือให้เข้าใจแต่เข้าใจผิดนี่จ้ะตอบพระพุทธศาสนาเข้าใจเหมือนกันเข้าใจผิดอย่าถือสาคุณผู้ใหญ่เลยว่าอายุเยอะแล้ว26เนี่ยนะก็มีโครงการบวชวัดสกาแก้วนอน500,000 คนเกิดขึ้นทำให้ลูกใจชื้นขึ้นมาเลยเพราะนี่ฟังหัวใจเธอทำไมครูไม่อยากให้เธอหัวใจสูงส่งเรารักในพระพุทธศาสนาจึงชวนกันมาบวชกว่า40 คนเราหวังว่าเมื่อมาอบรมแล้วจะได้เข้าใจในหลักคำสอนมากขึ้นหัวใจของเธออยากฟังคำสอนนี่ไหมจ๊ะซึ่งจะต้องสอนโดยนักบวชคือพุทธบุตรผู้เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละไหมจ๊ะเราจำเป็นจะต้องมีเพิ่มขึ้นไม่ใช่ให้น้อยลงไปนี่ไงเธออยากเข้าใจทำไมเธออยากเข้าใจเพื่อเธอจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องทำไมเธออยากดำเนินชีวิตถูกต้องเพราะเธออยากปิดอบายอยากไปสวรรค์และมีสุขในปัจจุบันอีกทั้งดับทุกข์ได้นี่คือความในใจของเธอ
ลึกๆเพิ่งมาเปิดเผยวันนี้นี่นะจะได้นำคำสอนทางพุทธศาสนาไปบอกต่อให้กับทุกคนในหมู่บ้านด้วยเห็นไหมจ๊ะเธออยากจะจุดความสว่างจากพุทธบุตรต่อกันไปให้ทุกคนรู้ว่าพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ดีที่สุดจะได้หันกลับมานับถือพระพุทธศาสนากันเหมือนเดิมเจ้าค่ะโอ้หัวใจเธอสูงส่งมากเลยเห็นไหมจ๊ะนี่ไงนี่เห็นไหมทำไมเราต้องจัดบวชให้ได้เยอะๆทำไมเราถึงอยากทำวัดร้างให้เป็นวัดลุ่มพอเข้าโครงการมาแล้วลูกก็ได้ฝึกนั่งสมาธิลูกไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนเลยค่ะนั่งวันแรกๆก็มืดมองไม่เห็นอะไรลูกชอบฟังเสียงหลวงพ่อจริงเปล่าแล้วจะปรับกายปรับใจตามที่หลวงพ่อบอกวันนั้นกำลังฟังเสียงหลวงพ่ออยู่เพลินใจก็เริ่มนิ่งสักพักนึงก็เริ่มเห็นแสงสว่างนี่ไงยังนึกแปลกใจว่าทำไมสว่างได้อสูสามนี่นะมันก็คิดตู้คิดนี่เลยวันนั้นมาพอใจเริ่มนิ่งลูกก็เห็นดวงดาวอยู่ในกลางท้องลูกรู้สึกว่าท้องลูกนั้นกว้างใหญ่เหมือนท้องฟ้าเลยท้องเราเหมือนท้องฟ้ามีดวงดาวระยิบระยับเต็มไปหมดเลยพอวันที่22 เมษายน 2553ขณะนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อในสภาธรรมกายสากลหลับตาไม่นานเลยก็เห็นมหาธรรมกายเจดีย์ชัดสว่างอยู่ในกลางท้องโอ้เล่นฉลาดนี่ยังไม่ได้สร้างสักองค์ยังเห็นทีเดียวเลยเป็นล้านองค์เลยนะเห็นอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเลยจนถึงพิธีในช่วงค่ำตอนกำลังประกอบพิธีหล่อพระธรรมกายประจำตัวในห้องนี้ใครหล่อบ้างจ๊ะลูกนั่งสมาธิไปด้วยตอนนั้นใจมันหยุดนิ่งลูกเห็นองค์พระสีทององค์เล็กๆอยู่ในกลางท้องเห็นอยู่แป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนจากสีทองเป็นใสใสเหมือนน้ำแข็งแล้วอยู่ดีๆท่านก็ใหญ่ขึ้นจนเต็มท้องเลยค่ะทุกท่านลูกดีใจมากมีความสุขปีติใจจนบอกไม่ถูกก็ไปบอกนะลูก แม้บอกไม่ถูกนี่นะแต่ก็ไปบอกทุกคนบนดอยนี่นะว่ามันสูงงี้อ่างอย่างนี้นะให้บอกนี่นะถ้าลูกพูดภาษาไทยได้แข็งแรงก็คงจะบรรยายความรู้สึกได้มากกว่านี้นะคะโอ้แค่คำว่าสุขจนบอกไม่ถูกนี่ก็นี่นะถ้าภาษาเด็กอะสุขกาดีเฮสุขจังเลยนี่นะสุขกาดีเฮนี่นะตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรองค์พระก็ยังอยู่ในกลางท้องลูกตลอดเวลาเลยอย่าให้หายนะลูกนะอย่าให้หายนะลูกเห็นท่านชัดมากๆเห็นได้ทุกส่วนเลยเห็นไหมจะเธอเห็นจนหายสงสัยแต่ว่าถ้าหลับตาจะเห็นได้ชัดกว่าตอนลืมตาแล้วก็ฝึกให้ชัดเท่ากันนะจ๊ะให้ชัดเท่ากันเพราะเราต้องใช้ทั้งสองอย่างในชีวิตเราหลับตากับลืมตานี่นะวันนี้องค์พระของลูกท่านขยายใหญ่กว่าเดิมสาธุจ้ะขยายจนเท่ากับตัวลูกเหมือนกลายเป็นคนเดียวกันเลยค่ะนี่จ้ะเธอพูดด้วยภาษาใสๆซื่อๆนี่ตรงไปตรงมาอย่างนี้เข้าใจง่ายและถ้าจะเรียนธรรมะให้ดีต้องอย่างนี้จ้ะใสๆซื่อๆตรงไปตรงมาเห็นอย่างไรตอบอย่างนั้นนี่นะจ๊ะ
เห็นแค่ไหนตอบแค่นั้นนี่นะ อย่างนี้จะทำให้ธรรมะละเอียดจะละเอียดจะพูดเท่าที่มี อย่าให้มากกว่านั้น มากกว่ามันจะทำให้จิตมันหยาบอย่างนี้นะจ๊ะเห็นองค์พระแล้วจะรู้สึกนิ่งๆนุ่มๆสุขใจตลอดเวลาแต่ก่อนไม่คิดเลยว่าในตัวเราจะมีพระอยู่แบบนี้แล้วเขากราบขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่เปิดโครงการดีๆแบบนี้ไปทั่วประเทศวัติกาแก้วสุวิมลเรื่องกิจจิตนาสุนทรพรมโรงเรียนบ้านแม่ต๋อมจังหวัดเชียงใหม่จ้าทุ